นานมาแล้วยังมีช่างไม้หนุ่มอยู่คนหนึ่งเขาเป็นชายหนุ่มที่มีรูปร่างหน้าตาดีมีสติปัญญาฉลาดเฉลียวอดทนและหมั่นเรียนรู้งานใหม่ๆอยู่เสมอเขาได้มาฝึกงานฝีมือต่อโต๊ะเก้าอี้และงานก่อสร้างบ้านเรือนด้วยไม้กับช่างไม้สูงอายุมากฝีมือคนหนึ่งวิชาการความรู้ที่ช่างไม้แก่มีนั้นก็ได้มอบให้กับช่างไม้หนุ่มทั้งหมดวันหนึ่งในขณะที่ช่างไม้หนุ่มกำลังใช้กบใส่ไม้เพื่อเตรียมไม้ให้ได้ขนาดพอดีสำหรับต่อชุดโต๊ะเก้าอี้ให้กับบ้านเศรษฐีคนหนึ่งอาจารย์ของเขาก็เดินเข้ามาหาเอ็งมันมีฝีมือมากขนาดนี้ข้าว่าเอ็งออกไปก่อตั้งร้านของตัวเองได้แล้วนะผมนี่น่ะเหรอครับมีฝีมือผมว่าตัวเองยังมีฝีมือได้ไม่เท่าเศษเสี้ยวของอาจารย์เลยด้วยซ้ำผมยังอยากได้ความรู้ให้มากกว่านี้ครับช่างไม้หนุ่มรามือจากงานตรงหน้าแล้วหันมาคุยกับอาจารย์อย่าถ่อมตัวไปเลยข้าไม่มีวิชางานไม้อะไรจะสอนเองแล้วถ้าเองรู้สึกว่าตัวเองยังมีความรู้ไม่พอหมดงานนี้อาจารย์ว่าเองจงออกเดินทางไปเรียนรู้ศาสตร์อื่นๆจากอาจารย์คนอื่นบ้างก็ได้นะหรือไม่ก็ออกไปตั้งร้านรับทำงานไม้ด้วยตัวเองฝีมืออย่างเองทำได้อยู่แล้วอาจารย์ก็ชมผมเกินไปครับผมจะเก่งตรงไหนกันดูสิอาจารย์ขนาดแมลงวันบินมาตอมอาหารในจานผมยังตีมันไม่ถูกเลยเจ้าช่างไม้หนุ่มหาข้ออ้างไปว่าตนเองยังไม่เก่งพอทว่าในตอนนั้นเองเขาก็เอาผ้าในมือสะบัดไล่แมลงวันที่กำลังบินมาตอมอาหารในจานของเขาอย่างว่องไวพอเขาขยับผ้าออกปรากฏว่ามีแมลงวันตกลงมาตายถึง7 ตัวอ่ะฮะตายถึง7 ตัวเลยเหรอวะดูสิว่าเอ็งมีฝีมือขนาดไหนไม่ต้องหาเรื่องอะไรมาอ้างอีกแล้วนะอาจารย์ว่าเอ็งคงได้เวลาออกเดินทางเพื่อไปหาความรู้เพิ่มเติมที่อื่นแล้วเมื่ออาจารย์พูดย้ำมาอย่างนั้นประกอบกับเรื่องที่ตนเองหามาเป็นข้ออ้างก็ได้ถูกล้มล้างไปเรียบร้อยด้วยตัวเขาเองสุดท้าย 2-3 วันต่อมาช่างไม้หนุ่มก็ต้องหอบเสื้อผ้าเตรียมตัวออกเดินทางจากบ้านของอาจารย์โดยที่อาจารย์ได้ให้เงินเขาติดตัวไปพอสมควรเท่ากับที่เขาเคยช่วยงานอาจารย์เอาไว้แถมยังห่ออาหารทั้งปรุงใหม่และอาหารแห้งใส่ผ้าให้เขาสะพายหลังติดตัวไปด้วยช่างไม้หนุ่มกราบลาอาจารย์และภรรยาของอาจารย์ด้วยความเคารพจากนั้นก็ออกเดินทางเขาเดินทางออกจากหมู่บ้านของอาจารย์ออกจากเมืองจนเข้าสู่ป่าแห่งหนึ่งเมื่อเดินทางเข้าไปในป่าเขาก็พบเข้ากับอาสมของพระฤาษีช่างไม้หนุ่มหวังว่าจะฝากตัวเป็นศิษย์ก็เลยเข้าไปด้อมๆมองๆดูว่าจะพอช่วยเหลืออะไรฤาษีได้บ้างเขาเห็นว่าน้ำในตุ่มที่ท่านฤาษีเอาไว้ใช้แห้งขอดเกือบหมดตุ่มจึงไปตักน้ำมาใส่ให้จนเต็มและได้นำอาหารแห้งที่ตนมีไปปรุงจนสุกแล้วนำมาจัดใส่สำรับไว้ให้ฤาษีเมื่อฤาษีกลับมาถึงอาสมพอเห็นหนุ่มช่างไม้จึงได้ถามไถ่ถึงความเป็นมาเป็นไปก็นึกชื่นชมในนิสัยใจคอของเขาติดอยู่ที่ฤาษีตั้งใจจะอยู่สันโดษและไม่ปรารถนาจะให้มีลูกศิษย์มาคอยรับใช้จนเพิ่มกิเลสให้ตนติดอยู่กับความสบายจึงออกปากปฏิเสธไม่รับเขาเป็นศิษย์แต่ให้เขาออกเดินทางแสวงโชคต่อไปเจ้าเป็นคนดีขยันขันแข็งต้องได้ดีอย่างแน่นอนเชื่อข้าเถอะดีไม่ดีอาจจะเป็นถึงเจ้าคนนายคนได้ปกครองคนมากมายเสียด้วยนะฤาษีกล่าวออกมาอย่างนั้นอย่างกระผมนี่นะเหรอครับอย่างมากก็คงมีร้านทำไม้เป็นของตัวเองเท่านั้นช่างไม้หนุ่มเอ่ยขึ้นมาบ้างเชื่อข้าเถอะรับรองข้ามองใครไม่พลาดหรอกฤาษียังยืนยันคำพูดของตนก่อนจะสอนช่างไม้หนุ่มมาอีกข้อ
เจ้าจงจำเอาไว้นะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนให้ยึดหลักนี้เอาไว้อยู่สูงให้นอนคว่ำอยู่ต่ำให้นอนหงายแล้วเจ้าจะรอดปลอดภัยเป็นที่รักของทุกคนเมื่อท่านฤาษีพูดจบช่างไม้หนุ่มก็เกาหัวตัวเองแกรกๆไม่เข้าใจคำสั่งสอนของท่านฤาษีแต่เมื่อท่านย้ำประโยคนี้และบอกให้เขาจำเอาไว้ให้ขึ้นใจช่างไม้หนุ่มก็พยักหน้ารับจะขอคำอธิบายจากท่านก็กลัวจะเป็นการรบกวนจึงได้กราบลาท่านฤาษีแล้วจากมาช่างไม้หนุ่มเดินทางมาถึงป่าลึกเขาได้พบกับศาลาหลังหนึ่งซึ่งไม่น่าจะมีใครมาสร้างเอาไว้ที่นี่ได้เวลาก็จวนเจียนพลบค่ำเต็มทีเขาหยิบอาหารที่พกติดตัวขึ้นมากินจนอิ่มดื่มน้ำเรียบร้อยนั่งพักผ่อนอยู่ในศาลาได้ครู่หนึ่งก็เริ่มง่วงนอนแต่นึกถึงคำฤาษีได้ว่าอยู่สูงให้นอนคว่ำอยู่ต่ำให้นอนหงายเขาคิดว่านั่นจะเป็นคำแนะนำให้เขาพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงได้ช่างไม้จึงลงจากที่นั่งในศาลาแล้วก้มตัวมุดลงไปนอนอยู่ใต้ที่นั่งแทนแล้วเลือกที่จะนอนหงายตามที่ฤาษีเคยบอกเอาไว้พอดึกสงัดแสงจันทร์ซีดจางแต่ยังพอเห็นในป่าได้ลางๆเสียงเหล่าสรรพสัตว์ในป่ายามค่ำคืนก็พากันร้องระงมบางเสียงก็โหยหวนเหมือนเสียงของพูดผีปีศาจไม่มีผิดลมพัดแรงจนใบไม้เสียดสีกันเกิดเสียงเหมือนเสียงกรีดร้องของพูดผีช่างไม้นอนกอดห่อผ้าของตนไว้แนบแน่นทั้งกันตัวเองจากอากาศหนาวและอาการหวาดกลัวต่อสิ่งรอบข้างไม่นานนักเขาก็ได้ยินเสียงย่ำเท้าดังมาแผ่วเบาแต่มองเท่าไหร่ก็ไม่เห็นตัวมองเห็นแค่เพียงขายาวๆสองข้างเท่านั้นวินาทีนั้นช่างไม้รู้แล้วว่าตนเองกำลังเจอเข้ากับปีศาจเสียแล้วจากรูรั่วที่หลังคาของศาลาทำให้เขาพอมองเห็นว่ามันมีมาด้วยกันถึง2 ตนพากันนั่งบนหลังคาของศาลาแล้วแกว่งขาเล่นไปมาเสียงแหบแห้งชวนกันคุยทำไมไม่มีมนุษย์โง่หลงผ่านมาเลยสักคนนั่นน่ะสิถ้าผ่านมาจะได้จับมันกินตับไตไส้พุงเสียให้หมดก่อนจะกินพวกมันต้องหลอกล่อพวกมันให้ตกใจวิ่งหนีให้เราดูให้สนุกเสียก่อนจนพวกมันเหนื่อยขาดใจตายแล้วค่อยเอามันมากินได้ยินปีศาจ2 ตนคุยกันแล้วขนของช่างไม้ก็ลุกเกลียวยกมือข้างหนึ่งขึ้นมาปิดปากตนเองเอาไว้ไม่ให้ส่งเสียงร้องออกมาเพราะความหวาดกลัวเขานอนหงายมองและฟังเจ้าปีศาจ2 ตนคุยกันอยู่พักใหญ่จนพวกมันค่อยๆพากันเดินไปเขาจึงได้หายใจออกมาอย่างโล่งอกแล้วก็เผลอหลับไปเช้าวันใหม่ที่มีแสงสาดส่องช่างไม้รีบลุกขึ้นแล้วออกเดินทางทันทีเขาเดินทางต่อมาจนเจอเข้ากับลำธารสายเล็กก็ลงไปล้างหน้าล้างตาแล้วหยิบเอาเสบียงเป็นเนื้อแห้งที่ย่างสุกแล้วออกมากินแล้วก็ออกเดินทางต่อโดยอาศัยเดินตามทางน้ำไหลเพื่อจะไปเจอเข้ากับหมู่บ้านหรือเมืองแต่เดินมาเนิ่นนานจนตะวันคล้อยบ่ายเดินจนหิวท้องไส้แทบขาดเขาก็ได้หยุดพักล้วงเอาอาหารออกมากินอีกรอบแล้วออกเดินทางต่อจนกระทั่งมาถึงเนินหินใหญ่แห่งหนึ่งเวลาก็พลบค่ำพอดีพระอาทิตย์ลาลับลงหลังทิวไม้ไปแล้วความมืดโรยตัวลงรอบด้านช่างไม้มองหาที่ที่จะหลับพักนอนก็ไม่มีเขานึกถึงคำฤาษีได้ว่าอยู่สูงให้นอนคว่ำอยู่ต่ำให้นอนหงายทว่าตรงที่ต่ำนั้นไม่มีอะไรที่พอจะกำบังตัวเขาได้เลยแต่ถ้าเป็นเหนือเนินหินก้อนใหญ่ที่เรียงตัวซ้อนกันอยู่นี้มีต้นไม้ที่ปล่อยรากเลื้อยลงมาจนปิดโขดหินที่นั่นพอจะมีที่ให้เขานอนหลบซ่อนตัวได้ช่างไม้หนุ่มก็รีบไต่รากไม้ขึ้นไปเหนือเนินหินเข
เขาจึงพบว่าแท้จริงแล้วที่รากไม้ห้อยลงมานั้นมันได้ปกคลุมปากทางช่องหนึ่งอยู่ช่องนั้นเป็นเหมือนโพรงที่สามารถมุดลอดเข้าไปข้างในได้แต่เขาก็ไม่เสี่ยงที่จะมุดเข้าไปในตอนกลางคืนเช่นนี้เขารีบไต่รากไม้ขึ้นไปอยู่เหนือโขดหินแล้วขดตัวนอนหลบอยู่หลังพุ่มไม้ยังไม่ทันที่เขาจะหลับชายหนุ่มก็ได้ยินเสียงคุยดังมาแว่วๆคราวนี้ประสาทเขาตื่นตัวรีบผุดลุกขึ้นมานั่งหลบให้มิดชิดเพราะกลัวว่าจะเป็นปีศาจแบบที่เขาเจอแต่พอเสียงนั้นดังชัดขึ้นเรื่อยๆเขาก็แน่ใจว่าเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงคนสองคนคุยกันจนกระทั่งสองคนนั้นเดินมาถึงโขดหินเร็วสิวะรีบเดินหน่อยจะได้เอาแก้วแหวนเงินทองพวกนี้เข้าไปซ่อนข้างในใครหนึ่งคนบอกอย่างนั้นแต่อีกคนรีบเถียงออกมาทันทีจะรีบไปไหนวะก็เห็นอยู่ว่าปากถ้ำมันอยู่ตรงหน้าข้ากับเองเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนหรอกมันไม่หายแต่ข้ากลัวจะมีคนมาเห็นโว้ยใครมันจะมาเห็นวะกลางป่ากลางเขาแบบนี้บ่นมากไม่เข้าเรื่องเอาเถอะนะรีบเอาไปซ่อนแล้วจะได้รีบกลับข้าไม่อยากอยู่กลางป่าตอนกลางคืนแบบนี้คนแรกบอกอย่างนั้นแล้วก็รีบมุดเข้าไปในถ้ำพร้อมกับถุงผ้าใบย่อมที่เขาสะพายมาข้างหลังเจ้าคนที่สองก็มุดตามเข้าไปพร้อมกับห่อผ้าเช่นกันครู่ใหญ่สองคนนั้นก็กลับออกมาข้างนอกแล้วรีบเดินจากไปโดยไม่มีย่ามติดหลังเหมือนตอนขามาช่างไม้พยายามเพ่งมองฝ่าแสงจันทร์ยามค่ำคืนแล้วคิดในใจว่าวันรุ่งขึ้นจะเข้าไปดูสักหน่อยว่าในถ้ำนั้นมีสมบัติที่เจ้าโจรทั้งสองขโมยมามากน้อยแค่ไหนพอรุ่งเช้าเสียงนกในป่าก็ปลุกให้ช่างไม้ตื่นขึ้นชายหนุ่มรีบปีนป่ายรากไม้ลงมาแล้วมุดเข้าไปในถ้ำซึ่งมีแสงสว่างลอดผ่านรอยแยกของถ้ำขนาดเล็กนั้นพอให้มองเห็นว่าข้างในมีเพชรนิลจินดาจำนวนไม่น้อยวางกองอยู่ชายหนุ่มนึกอยากจะหยิบฉวยติดมือมาสักนิดหน่อยพอให้เป็นทุนสำหรับการเดินทางต่อไปแต่ก็คิดได้ว่านั่นไม่ใช่สมบัติของตนจึงไม่ได้หยิบอะไรติดมือมาเลยสักชิ้นและตั้งใจว่าจะเดินทางเข้าเมืองเพื่อไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่ามีคนแอบลักลอบขโมยเอาทรัพย์สินของชาวบ้านมาซ่อนไว้ที่นี่แต่ก่อนออกจากถ้ำเขาฉวยเอาดาบใหญ่เล่มหนึ่งติดตัวมาด้วยไม่ได้หมายว่าจะเอาไว้ขายกินแต่หมายจะเอาไว้เป็นอาวุธติดตัวเพื่อมันจะช่วยป้องกันเขาจากภัยอันตรายได้โดยไม่รู้ว่าดาบเล่มนั้นเป็นของดีมากตัวดาบนั้นตีจากเหล็กชั้นดีสามารถฟันของแข็งๆให้ขาดได้ในดาบเดียวโดยไม่ต้องออกแรงให้เหนื่อยหนักชายหนุ่มสะพายดาบขึ้นแล้วรีบเดินไปตามทางที่ขโมยสองคนนั้นเดินกลับเข้าเมืองไปเมื่อคืนเขาใช้เวลาเดินมาอีก1 วันเต็มๆก็พบเข้ากับหมู่บ้านช่างไม้อาศัยเงินทองที่อาจารย์ให้ติดตัวไว้ออกมาซื้อของกินในตลาดและถามหาที่พักก็ได้ความว่าพวกคนที่เดินทางสัญจรไปมาจะไปพักกันที่ศาลาตรงทางแยกของเมืองซึ่งเศรษฐีในเมืองได้สร้างเอาไว้ให้เป็นบุญกุศลแก่ตนเองช่างไม้หนุ่มได้ฟังดังนั้นก็เลยอาศัยไปนอนในศาลาใหญ่ของเศรษฐีตั้งใจว่าพอรุ่งเช้าจะถามทางไปยังวังของพระราชาที่ปกครองเมืองนี้เพื่อจะแจ้งถึงเรื่องขโมยสองคนนั้นพอรุ่งเช้าช่างไม้ก็เดินทางเข้าวังพระราชายังไม่ทันได้แจ้งความประสงค์กับทหารที่เฝ้าหน้าวังเลยว่าเขามาทำอะไรก็ปรากฏว่าในวังเกิดโกลาหลไปทั่วทหารวิ่งหนีกันให้วุ่นไปหมดช่างไม้ก็วิ่งกับเขาบ้างป่าก็ร้องตะโกนถามทหารพี่วิ่งหนีอะไรกันหรือเขาถามไปวิ่งไป
ทหารรายหนึ่งที่กำลังวิ่งหนีหน้าตั้งก็หันมาตอบว่าหนีแรดนะสิแรดที่ไหนทำไมที่นี่มีแรดด้วยช่างไม้ตะโกนถามต่อมันตะเลิดมาจากป่าหลุดเข้ามาในวังพวกข้าสกัดมันไว้ไม่ไหวมันวิ่งไล่ชนไปทั่วตำหนักชั้นล่างของพังเสียหายไปหมดแล้วใครอีกคนตะโกนบอกอย่างหอบๆเพราะเหนื่อยจากการวิ่งพระราชาเพิ่งมีคำสั่งเมื่อกี้ว่าใครปราบมันได้ท่านจะยกเงินทองให้เป็นรางวัลช่างไม้ได้ฟังก็หูผึ่งเพราะถ้าหากเขาปราบเจ้าแรดตัวนี้ได้เขาจะได้มีเงินทุนมาตั้งร้านของตนเองชายหนุ่มจึงวิ่งสวนทางกับทหารทุกคนหมายจะเข้าไปดูเจ้าแรดตัวดังกล่าวเพื่อจะหาวิธีปราบมันได้เมื่อเข้ามาในเขตวังก็เห็นนางสนมกำลังวิ่งหนีกันให้จ้าละวันผ้าผ่อนหลุดลุ่ยเหลือบมองไปที่ตำหนักชั้นบนก็เห็นพระราชากำลังวิ่งวุ่นไปทั่วเขาได้ยินเสียงกรีดร้องด้วยความตกใจเมื่อหันไปมองก็เห็นหญิงสาวแสนสวยคนหนึ่งกำลังวิ่งหนีเจ้าแรดตัวใหญ่ยักษ์มันตัวใหญ่เสียจนช่างไม้ไม่รู้ว่าจะปราบมันได้อย่างไรแต่เขาจำต้องขวางมันเอาไว้เพื่อไม่ให้มันไปทำร้ายหญิงสาวคนนั้นชายหนุ่มจึงฉวยเอาก้อนหินในอุทยานขว้างไปที่เจ้าแรดได้ผลมันหยุดวิ่งไล่สาวสวยแต่หันมามองที่เขาแทนจากนั้นมันก็ตะกุยเท้าหน้าของมันแล้ววิ่งห่อตรงมาทางเขาทันทีช่างไม้เห็นอย่างนั้นก็วิ่งหนีสุดชีวิตเขาวิ่งเข้าไปในอุทยานหลวงที่ตอนนี้ไม้พุ่มไม้ดอกแหลกเหลวไม่มีชิ้นดีเพราะฝีเท้าของเจ้าแรดยักษ์ชายหนุ่มวิ่งหนีไปทางนั้นทีทางนี้ทีเจ้าแรดก็ตามไปอย่างไม่ลดละเสียงลมหายใจฟืดฟาดของมันไล่กวดเข้ามาใกล้เขาทุกทีเสียงคนโห่ร้องตะโกนบอกให้หลบบ้างให้ปราบมันบ้างดังแว่วเข้าหูช่างไม้หนุ่มวิ่งจนหูดับตับไหม้จนกระทั่งมาถึงต้นไม้ใหญ่ขนาดหลายคนโอบกลางอุทยานเขาวิ่งวนรอบต้นไม้หวังจะให้เจ้าแรดมันมึนงงหัวเขาวิ่งวนอยู่อย่างนั้นเจ้าแรดมันก็วิ่งตามเหมือนไม่ยอมหมดแรงสุดท้ายช่างไม้หนุ่มก็หมดแรงยืนพิงต้นไม้คิดว่าชะตาตนเองคงถึงคาดเสียแล้วเจ้าแรดหยุดยืนอยู่ห่างจากเขาไม่ไกลนักดวงตามันหรี่มองเขาเหมือนคิดจะเผด็จศึกครั้งสุดท้ายมันใช้เท้าตะกุยดินไปมาจ้องมองช่างไม้เขม็งช่างไม้หนุ่มก็คว้าเอาดาบที่สะพายหลังมาดึงออกจากฝักแล้วกำดาบไว้ในมือมั่นเป็นจังหวะเดียวกับที่เจ้าแรดวิ่งห่อตรงมาเขายกดาบขึ้นหวังจะฟันมันทว่าดันก้าวพลาดลื่นล้มก้นกระแทกอย่างแรงจนจุกวินาทีนั้นแรดพุ่งตรงเข้ามาเขาก็หลับตาปีคิดว่าตัวเองต้องมาตายที่นี่เสียแน่แล้วแต่ปรากฏว่าช่างไม้นั้นมาพร้อมกับดวงเพราะเจ้าแรดพุ่งเสียบนอของมันเข้ากับต้นไม้ยักษ์อย่างแรงจนตัวมันติดอยู่กับต้นไม้เช่นนั้นพอช่างไม้ได้สติก็คว้าดาบขึ้นเงื้อฟันสุดแรงจนแรดยักษ์คอขาดกระเด็นเสียงโห่ร้องชัยโยดังลั่นว่าเขาปราบแรดร้ายได้สำเร็จพระราชาและพระธิดาก็มาร่วมขอบใจเขาด้วยช่างไม้ที่ยังงงอยู่กับเหตุการณ์ที่จู่ๆตัวเองก็กลายเป็นผู้ปราบแรดก็ยังทำตัวไม่ค่อยจะถูกเขากล่าวว่ามันเป็นความบังเอิญไม่ใช่เพราะความเก่งของตนอย่าถ่อมตัวไปเลยเจ้าหนุ่มยังไงเจ้าก็ปราบมันลงได้ข้าจะมอบรางวัลให้อย่างที่ข้าได้ประกาศเอาไว้พระราชาตรัสอย่างนั้นและประทานรางวัลให้เขามากมายส่วนเจ้าหญิงพอเห็นหน้าชายหนุ่มชัดๆว่าเขาเป็นคนหล่อเหลารูปร่างหน้าตาดีก็ตกหลุมรักในทันทีอีกทั้งเขายังเป็นคนกล้าหาญที่เอาตัวมาเสี่ยงเพื่อกันไม่ให้เจ้าแรดยักษ์ทำร้ายพระองค์อีกด้วยจึงไม่แปลก
ที่เจ้าหญิงจะหลงรักช่างไม้หนุ่มตั้งแต่แรกช่างไม้หนุ่มก้มลงขอบคุณพระราชาที่มอบรางวัลให้กับเขาจากนั้นเขาก็นำเงินมาสร้างร้านรับทำงานไม้ต่างๆแต่ก่อนจะรับงานอื่นเขาก็ได้รับความไว้วางใจจากพระราชาให้เป็นช่างคุมงานซ่อมแซมพระราชวังส่วนที่เป็นไม้เสียก่อนด้วยความสามารถที่มีบวกกับความขยันขันแข็งทำให้เขาทำงานได้สำเร็จอย่างรวดเร็วคนที่มาช่วยงานต่างก็ยอมรับนับถือเขาทุกคนร้านของเขาก็มีคนอุดหนุนมากมายเจ้าหญิงก็แวะเวียนมาหาเขาอยู่บ่อยๆพระราชาที่เฝ้าสังเกตช่างไม้มานานก็ตัดสินใจที่จะยกเจ้าหญิงให้เป็นภรรยาของช่างไม้และยกบัลลังก์ให้เขาปกครองด้วยเพราะเห็นถึงความเก่งกาจฉลาดเฉลียวถ่อมตนและเป็นคนดีช่างไม้หนุ่มได้รับโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตก็ทำตนให้สมกับที่พระราชาไว้วางพระทัยเขาขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองต่อจากพระราชาองค์เก่าและในตอนนี้เองเขาก็ได้เข้าใจแล้วว่าคำสอนของพระฤาษีนั้นหมายถึงอะไรอยู่สูงให้นอนคว่ำอยู่ต่ำให้นอนหงายอีกความหมายหนึ่งก็เป็นการสอนให้คนเป็นผู้นำด้วยเมื่อเขาได้เป็นผู้ปกครองเมืองก็มองต่ำลงมาดูอาณาประชาราษฎร์ของเขาว่าเดือดร้อนทุกข์ยากอย่างไรเขาได้ส่งทหารไปปราบโจรเหล่าร้ายแล้วได้ปราบเจ้าขโมย2 คนนั้นด้วยและเอาทรัพย์สินมาคืนสู่เจ้าของหลังจากนั้นก็ดูว่าประชาชนของตนเดือดร้อนเรื่องอะไรก็ให้การช่วยเหลือได้ทันท่วงทีส่วนข้อความที่ว่าอยู่ต่ำให้นอนหงายนั้นเขาได้ทำมาตลอดชีวิตนั่นก็คือในยามที่เป็นลูกน้องหรือเป็นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของใครให้หมั่นทำความดีมองผู้นำที่ดีเอาไว้เป็นแบบอย่างทำตัวดีประพฤติดีให้เหมือนกับนายของตนไม่ขี้เกียจและหมั่นไขว่คว้าหาความรู้มาประดับตัวเสมอชายช่างไม้ที่มากับดวงคนนี้จึงได้กลายเป็นพระราชาที่ดีของเมืองและเป็นที่รักใคร่ของประชาชนทุกคน